สวัสดีจากประเทศไทยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะวันนี้คุณรตีพาไปที่แสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะและจะพาไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทเพื่อไปชมความสวยงามของท้องทะเลไทยรอบๆเกาะแสมสารและเกาะอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ